สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Amazing CEO พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปดำดิ่งถึงเรื่องราวของ CEO ผู้น่าทึ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับธุรกิจได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือและคำถามก็คือพวกเขาทำได้ยังไงถ้าจะมีบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้มันคืออะไรบ้างทั้งหมดนี้วันนี้ผมนพพงศธรจะเล่าให้ฟังครับและในเอพิโซดที่2นี้นะครับผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดำดิ่งถึงเรื่องราวอันน่าทึ่งของผู้ชายที่มีชื่อว่าบ๊อบไอเกอร์เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีโปรไฟล์ดีมาจากไหนแต่เขาคือผู้ชายที่สามารถพลิกฟื้นวอลต์ดิสนีย์กลับขึ้นมาจากวิกฤตได้ใช่ครับวอลต์ดิสนีย์บริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใครจะเชื่อใช่ไหมครับว่ามีบริษัทที่มีอายุเป็น100 ปีเนี่ยเกือบอยู่ในจุดที่ไปไม่รอดไม่มีคนสนใจทำอะไรมาก็แป๊กเกือบจะกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์บทหนึ่งให้โลกเราได้เรียนรู้ว่าบริษัทที่ล้มเหลวมันเป็นยังไง Disney is dying. Their last 5 movie releases, 3 of which were part of already recognizable IP, have bombed at the box office, losing the company $1 billion. This is back to back to back to back. It's becoming a trend with Disney. I cannot finish the shows. They're so boring. I just feel like Disney has just แต่ว่าทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับภายใต้การบริหารของผู้ชายคนนี้ในวันที่ไม่มีใครอยากจะมาเป็น CEO ที่ Walt Disney ไม่มีใครอยากจะเอาชื่อเสียงมาทิ้งกับบริษัทแห่งนี้และผู้ชายคนนี้คือบ๊อบโรเบิร์ตไอเกอร์ครับ Breaking overnight, a change in leadership at Disney. Bob Iger is returning as CEO. Bob Iger is back at the top of Disney. Bob Iger is returning as CEO, effective immediately, and has agreed to serve in the position for 2 years. บ๊อบไอเกอร์นะครับเกิดในปี 1951 ที่บรุกลินนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาในตอนเป็นเด็กเขาเป็นเด็กที่เงียบขรึมครับแต่ก็มีแววความฉลาดอยู่ในตัวและที่สำคัญเขาเป็นคนที่ขยันตั้งใจเรียนมากๆสมัยที่เรียนชั้นมัธยมอยู่ที่ East Middle High School ในนิวยอร์กเนี่ยเขาสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้นำก็คือกัปตันทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนได้ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้สูงใหญ่อะไรถ้าเทียบกันกับเด็กรุ่นเดียวกันแล้วเนี่ยบ๊อบถือว่าเป็นคนที่ไม่น่าจะได้เป็นกัปตันที่สุดแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นของเขาที่อยากจะเป็นนักกีฬาชั้นยอดให้ได้ทำให้เขาแสดงออกมาอย่างฝีมือการเล่นบาสเกตบอลและได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆให้เป็นผู้นำก็คือกัปตันในที่สุดหลังเวลาเลิกเรียนครับบ๊อบใช้เวลาเกือบทุกวันในการทำงานอาชีพเสริมไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าคนดูแลสนามเทนนิสซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่หล่อหลอมให้บ๊อบรู้จักคำว่ารับผิดชอบเป็นสิ่งหนึ่งครับที่เรารู้สึกว่าในสมัยนี้เนี่ยจะหาคนที่มาทำงานแล้วเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและยอมที่จะทำงานหนักได้ยากมากๆแต่บ๊อบคือหนึ่งในนั้นครับในปี 1973 ครับที่บ๊อบต้องตัดสินใจไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเขาชื่นชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ชื่นชอบทุกอย่างเกี่ยวกับวงการบันเทิงแล้วฝันเป็นอย่างยิ่งว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสทำงานอยู่เบื้องหลังความบันเทิงที่ส่งออกไปให้กับคนทั่วโลกดูนั่นคือจุดเริ่มต้นของเขาครับเขาเลือกเรียนในเอกการสื่อสารและการตลาดและหลังจากเรียนจบมาเขาร่อนเรซูเม่ไปหลายที่ครับจนในปี 1974 อาชีพแรกของเขาก็คือการเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ถึงแม้ว่าจะได้รับการตอบรับงานมาจากหลากหลายที่แต่เขาเลือกงานในตำแหน่งที่เล็กที่สุดจนหลายคนสงสัยว่าทำไมได้รับการตอบรับงานที่มากขนาดนั้นแต่ว่ากลับมารับตำแหน่งเล็กๆตำแหน่งนี้คำตอบของบ๊อบก็คือเพราะว่าเขาอยากจะมาเป็นฟันเฟืองเล็กๆฟันเฟืองหนึ่งของบริษัทที่ยิ่งใหญ่พูดง่ายๆก็คือไปอยู่ที่อื่นอาจจะได้ตำแหน่งที่สูงกว่านี้ในบริษัทเล็กๆแต่เขาเลือกที่จะมาเป็นตำแหน่งเล็กๆในบริษัทใหญ่ๆเพราะว่าเขาอยากที่จะเห็นการทำงานของบริษัทระดับโลกอยากเห็นความเป็นมืออาชีพอยากเห็นเรื่องราวการทำงานตั้งแต่เบื้องหลังจนมาถึงเบื้องหน้ากว่าจะไปออกอากาศกว่าจะไปฉายในโทรทัศน์หรือว่าในโรงภาพยนตร์ว่ามันต้องทำอะไรมาบ้างและตำแหน่งของเขาก็คือการเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์อยู่ที่ American Broadcasting Company หรือว่า ABC
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่องที่คนอเมริกันรู้จักกันนะครับแต่ว่า ABC ก็ยังถือว่าเป็นผู้เล่นน้องใหม่ในวงการโทรทัศน์ไม่เหมือนกับช่องใหญ่ๆอย่างเช่น CNN หรือว่า BBC ดังนั้นงานที่บ๊อบได้ทำครับแทบจะเรียกว่าเป็นงานจุกจิกสารพัดต้องทำทุกอย่าง Good evening, I'm Bob Iger. ซึ่งข้อคิดตรงนี้เองนะครับถ้าสมมุติว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบนะครับคำแนะนำของผมก็คืออาชีพแรกของคุณสำคัญมากๆอย่ามองแค่ผลลัพธ์ระยะสั้นครับไม่ได้บอกว่าให้คุณต้องไปหาที่เงินเดือนน้อยๆนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันสามารถที่จะตอบโจทย์วิถีชีวิตของเราได้จริงๆแล้วการเลือกงานที่แรกกับหัวหน้าที่ดีหัวหน้าที่จะทำให้เราได้เรียนรู้บริษัทที่สามารถทำให้เราได้มีประสบการณ์ที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆตัวผมเองได้เรียนรู้กับหัวหน้าคนแรกกับที่ทำงานที่แรกแล้วมันวางรากฐานให้ผมทำธุรกิจมาได้จนทุกวันนี้เปรียบเทียบกับเพื่อนๆหลายๆคนที่โอเคละเขาอาจจะมีไฟมากกว่าผมไฟแรงกว่าผมเริ่มต้นมาแล้วรีบที่จะทำธุรกิจของตัวเองเลยผมว่าไม่ได้ผิดนะครับเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้หลากหลายแต่หลายๆครั้งเริ่มธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแต่สิ่งที่มันยากกว่าก็คือหลังจากที่ธุรกิจมันเริ่มขายได้แล้วจะวางแผนการบริหารยังไงวางระบบยังไงบางทีเราไม่รู้เลยเรา no ideaเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าบริษัทดีๆบริษัทที่เขาอยู่ได้ไม่ใช่แค่ฉาบฉวยเนี่ยเขามีระบบหลังบ้านยังไงระบบบัญชีระบบจัดซื้อวางแผนการบริหารคนวางแผนการบริหารทีมยังไงเราไม่เคยเห็นฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นคำแนะนำส่วนตัวของผมนะครับไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือถูกแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่น้องๆที่กำลังจะจบมหาลัยฟังอยู่ลองเอาไปคิดแล้วก็ตกผลึกดูนะครับทีนี้ถึงแม้ว่า ABC เนี่ยจะเป็นผู้เล่นรายหนึ่งในแวดวงโทรทัศน์ของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็ไม่ใช่ผู้เล่นรายใหญ่เหมือนอย่าง CNN หรือว่า BBC ที่แบบโอ้โหเป็นช่องใหญ่จนแบบว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ข้ามสายงานเลยคุณจะต้องนั่งทำงานอยู่ในคอกแคบๆอันเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับบ๊อบต้องทำงานจิปาถะแทบจะทุกๆอย่างเลยครับตั้งแต่ซื้อกาแฟถ่ายเอกสารจัดระเบียบเทปวิดีโอที่อยู่ในห้องสต็อกแต่เพื่อนร่วมงานของเขาหัวหน้างานของเขาบอกว่าเขาไม่เคยบ่นเลยเขามองว่าทุกประสบการณ์คือการเรียนรู้และเขาต้องการที่จะซึมซับจากเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดด้วยความขยันฉลาดแล้วก็ความที่เขาเรียนรู้ไวครับบ๊อบก็ได้แสดงให้ทุกๆคนเห็นรุ่นพี่ในที่ทำงานหัวหน้างานได้เห็นว่าเด็กธรรมดาคนนี้เนี่ยถ้าจะต้องให้นิยามข้อดีข้อหนึ่งเลยไม่ใช่ว่าเขามีประสบการณ์ในวงการโทรทัศน์มา10 ปี 20 ปีแต่ข้อดีที่สุดของเขาคือความไว้ใจได้ความไว้ใจได้ในที่นี้ครับนั่นก็คือถ้าหัวหน้าสั่งอะไรมาแล้วรู้เลยว่าถ้าผู้รับคำสั่งคือบ๊อบเนี่ยเขาจะได้ผลลัพธ์กลับมาแน่ๆซึ่งเรื่องนี้คือสิ่งที่หายากมากๆนะครับไม่ใช่แค่ในยุคก่อนนะครับยุคปัจจุบันหายากกว่าเดิมซะอีกพอมันเป็นอย่างนี้เวลาที่หัวหน้าเวลาที่รุ่นพี่มีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วมีลูกน้องอยู่ 20-30 คนเขาจะเลือกใครเป็นคนแรกล่ะครับที่อยากจะให้ไปลองโปรเจกต์นั้นก็แน่นอนบ๊อบไอเกอร์คือคนที่เป็นคนแรกที่รุ่นพี่ทุกคนนึกถึงจากผู้ช่วยก็ค่อยๆไต่เต้าตำแหน่งมาจนในที่สุด ABC ได้มอบหมายตำแหน่งโปรเจกต์ใหม่อันนึงให้กับเขานั่นก็คือโปรดิวเซอร์ในรายการกีฬาถึงแม้ว่าจะสามารถประสบความสำเร็จในการไต่เต้าขึ้นมานะครับแต่ว่าบ๊อบทำงานหนักกว่าเดิมซะอีกครับการฉายแววความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของบ๊อบครั้งแรกก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแหละครับในการถ่ายทอดสดโอลิมปิกฤดูหนาวในปี 1988 ตารางถ่ายทอดการแข่งขันนี้ถูกวางไว้อยู่แล้วนะครับเหมือนกับเวลาเราดูโอลิมปิกในทุกวันนี้นะครับแต่ละช่องก็จะมีระเบียบการออกมาว่าโอเคเวลาไหนวันไหนจะมีการถ่ายทอดสดกีฬาอะไรบ้างแล้วแน่นอนครับผู้ชมอย่างเราก็จะเฝ้ารอดูมันไม่เหมือน YouTube สมัยนี้นะครับที่เราสามารถที่จะย้อนหลังกลับไปดูได้ตอนนั้นเนี่ยถ้าสมมติผมอยากดูกีฬาสกีกระโดดไกลแล้วในตารางเนี่ยมันจะออกอากาศวันศุกร์ตอนบ่าย 2ผมก็จะตั้งหน้าตั้งตารอดูเลยแต่ว่าด้วยความที่เป็นโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยนะครับแล้วสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจในหลายๆครั้งมีการเลื่อนการแข่งขันมากมายคือเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาเนี่ยผู้จัดโอลิมปิกก็เลยบอกว่าเฮ้ยอาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันก่อนเพราะว่าพายุหิมะมันเข้ามันไม่ดีแน่ๆต่อนักกีฬาเรื่องนี้เราเข้าใจผู้จัดโอลิมปิกได้แต่ในฐานะสถานีโทรทัศน์ครับเราสัญญากับลูกค้าไว้แล้วว่าในวันศุกร์ตอนบ่าย 2จะมีการถ่ายทอดอะไรวันเสาร์ตอนเที่ยงจะถ่ายทอดอะไรถ้าไม่มีการถ่ายทอดเนี่ยABC จะต้องโดนลูกค้าประณามแน่ๆมาถึงตรงนี้ครับผมอยากจะพาคุณได้ลองทำ case based discussion กันสำหรับคนที่เพิ่งมาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับเรื่องราวที่คุณกำลังฟังอยู่นี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เราใช้พูดคุยกันในห้องเรียน MBA ไม่ได้สอนให้คุณทำธุรกิจนะครับแต่ MBA สอนให้คุณเป็นผู้บริหารมืออาชีพและในหลายๆครั้งเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราที่เป็น CEO เนี่ยไม่มีสกิลในการบริหารไม่ได้เป็นผู้บริหารมืออาชีพจึงเป็นที่มาที่นักธุรกิจหลายๆคนเริ่มธุรกิจได้แต่พาธุรกิจไปไม่รอดสรุปง่ายๆก็คือ MBA ไม่ได้สอนให้คุณทำธุรกิจแต่สอนให้คุณเป็น CEO ที่ดีและถ้าคุณเป็น CEO ที่ดีธุรกิจคุณก็จะประสบความสำเร็จฉะนั้นวันนี้เรามาลอง
ถอดหมวกของตัวเองออกนะครับแล้วลองสวมหมวกของการเป็นบ๊อบไอเกอร์นั่นคือเป็นผู้บริหารคนหนึ่งว่าจะทำยังไงกับวิกฤตนี้ดูในห้องเรียน MBA ครับเราจะใช้เวลานี้ให้แต่ละคนได้หยุดคิดได้ดิสคัสกับเพื่อนๆว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยแบบที่บ๊อบไอเกอร์กำลังเจออยู่เลยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงลองใช้เวลาคิดดูนะครับถ้าคุณอยากจะพอสคุณกดหยุดไว้ก่อนได้ถ้าคุณอยากทำธุรกิจกับแฟนแล้วก็คุยกันมานานไม่ได้เริ่มทำสักทีนี่อาจจะเป็นเวลาที่ดีนะครับที่คุณได้มาลองใช้ความคิดด้วยกันดูลองใช้เวลาได้มากเท่าที่คุณต้องการนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะฟังเฉลยของเรื่องนี้คือดังต่อไปนี้ครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ครับแต่บ๊อบเห็นโอกาสในวิกฤตครั้งนี้นั่นคือบ๊อบได้วางแผนใหม่ครับว่าตารางออกอากาศของช่อง ABC เนี่ยถ้าเป็นตารางในเรื่องของสกีฤดูหนาวถ้าเป็นตารางในเรื่องของกีฬานี้นั่นแปลว่าคนที่ดูเนี่ยน่าจะสนใจอะไรก็แน่นอนครับสนใจสกีสนใจสกีกระโดดไกลถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปหารายการหรือว่าหาสกู๊ปอะไรที่เอาใจคนกลุ่มนี้ดีกว่าแทนที่จะแค่เอาเทปย้อนหลังของกีฬาโอลิมปิกในปีก่อนๆมาเปิดรีรันให้ดูเพื่อที่จะพอให้มันผ่านไปโดยที่ไม่โดนด่าบ๊อบเลือกที่จะทำสกู๊ปใหม่ขึ้นมาหรือว่าเลือกที่จะไปติดต่อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ลิขสิทธิ์สารคดีที่เป็นแรงบันดาลใจของนักกีฬาระดับตำนานนักกีฬาที่ไม่มีคนรู้จักแต่มีเรื่องราวที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่อง Eddie the Eagle ถ้าใครที่ไม่รู้จักนะครับอันนี้มีเป็นภาพยนตร์เลย For as long as I can remember it has been my ambition to become an Olympian Eddie you are not an athlete I just needed to find the right sport Britain doesn't have a ski jump เอ็ดดี้เป็นนักกีฬาสกีกระโดดไกลครับสัญชาติอังกฤษที่เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับในภาพยนตร์เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเขาแอบจะมองทุกอย่างเนี่ยโลกสวยไปหมดบางคนบอกว่าเขาติ๊งต้องบางคนบอกว่าเขาไม่มองโลกแห่งความเป็นจริงเช่นเขาเห็นนักกีฬากระโดดไกลระดับโลกกระโดดได้ไกลมากๆแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โหชอบมากเลยเขาเดินเข้าไปคุยว่าผมชอบคุณมากๆเลยวันนึงผมจะกระโดดไกลกว่าคุณให้ได้แน่นอนครับทุกคนหัวเราะเยาะแต่สิ่งที่เอ็ดดี้ทำก็คือเอ็ดดี้แค่พยายามที่จะฝึกตัวเองพยายามที่จะกระโดดพยายามที่จะไปหาโค้ชคนต่างๆเพื่อที่จะมาสอนเขาโค้ชแต่ละคนก็ไม่ค่อยอยากจะสอนเพราะว่ากีฬานี้มันต้องเทรนมาตั้งแต่เด็กแต่เอ็ดดี้ก็ไปเจอโค้ชที่เป็นอดีตโค้ชครับแล้วตอนนี้ก็ว่างงานซึ่งเอ็ดดี้เขาเป็นคนตรงไปตรงมาครับโอเคได้ยินว่าต้องไปทำอะไรบ้างเขาก็ไปทำผ่านไปปี2ปี3ปี4ปีเขาทำตามทุกอย่างเลยจนในที่สุดชื่อของเขาก็สามารถที่จะมี track record พอที่จะลงแข่งโอลิมปิกฤดูหนาวได้ถึงแม้ว่าเอ็ดดี้นะครับจะไม่ได้เหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวในครั้งนั้นแต่เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาทั่วโลกว่าคุณไม่ได้จำเป็นที่จะต้องได้เหรียญทองเท่านั้นแค่คุณมีความสุขกับกีฬาเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่คุณรักนั่นก็คือความหมายของชีวิตแล้วไม่ใช่หรอมันเป็นเรื่องราวที่ผมเองนะครับชอบเรื่องนี้มากๆแต่นี่คือสกู๊ปนี่คือเรื่องราวที่บ๊อบเลือกที่จะนำมาถ่ายทอดในช่อง ABC ในเวลาที่คนเนี่ยคาดหวังว่าจะได้ดูโอลิมปิกฤดูหนาวแต่ ABC ไม่สามารถฉายได้แทนที่จะโดนด่าแทนที่จะเป็นวิกฤตครับมันกลายเป็นทำให้คนเนี่ยผูกพันกับช่อง ABC มากขึ้นกว่าเดิมซะอีกนี่แสดงให้เห็นว่าบ๊อบไม่ได้มองถึงแค่สิ่งที่ต้องทำให้เสร็จคืองานทุกคนนะครับมันต้องทำให้เสร็จนั่นแหละแต่บ๊อบเลือกที่จะทำให้มากกว่าเสร็จนั่นคือทำงานให้สำเร็จจากความสำเร็จเหล่านี้ครับเพื่อนร่วมงานไม่ใช่แค่มองบ๊อบเป็นคนที่ไว้ใจได้อีกต่อไปแต่เพื่อนร่วมงานทุกคนชื่นชมและเห็นเลยว่าเขาเนี่ยมีมันสมองของผู้นำมีมันสมองของคนที่น่าจะสามารถพาพวกเราทุกคนไปไกลกว่านี้ได้ในปี 1993 บ๊อบจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานของ ABC Network Television Group นั่นหมายความว่าเขาดูแลภาพรวมทั้งหมดของ ABC เลยเรื่องเล่าที่เพื่อนร่วมงานหลายๆคนนะครับพูดถึงบ๊อบในช่วงเวลานั้นเนี่ยนั่นก็คือคำพูดที่เพื่อนร่วมสายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นจากบริษัทเดียวกันจากบริษัทคู่แข่งต่างชื่นชมบ๊อบเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือความบุ่มบามในการแสวงหาความสมบูรณ์แบบคำนี้แปลว่าอะไรสำหรับบ๊อบครับเขาคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดมาแค่ครั้งเดียวฉะนั้นเขาไม่ได้อยากทำอะไรให้มันดีแต่เขาต้องการทำทุกอย่างให้ดีที่สุดฉะนั้นถึงแม้ว่างานทุกอย่างจะออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันดีบ๊อบจะไม่หยุดอยู่ตรงนั้นครับบ๊อบจะถามตัวเองว่าทำยังไงให้มันดีที่สุดได้เขาเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมีมาตรฐานที่สูงปรี๊ดเพื่อนร่วมงานทุกคนบอกว่าโอ้โหทำงานกับบ๊อบเนี่ยอาจจะเหนื่อยนะแต่เขาเป็นคนที่มีมาตรฐานที่สูงไม่ใช่เหนื่อยเพราะเขาไม่มีเหตุผลเขามีมาตรฐานที่สูงก็จริงแต่ถ้าใครที่สามารถทำให้ฮิตตามมาตรฐานเขาได้ความยุติธรรมคือสิ่งที่คุณจะเห็นจากบ๊อบไอเกอร์โอกาสที่มากขึ้นค่าตอบแทนที่มากขึ้นคือสิ่งที่คุณจะได้เห็นกับเพื่อนร่วมงานบ๊อบไอเกอร์แน่นอนและหลังจากนั้นครับในปี 1996 เรื่องราวสำคัญก็มาถึงเมื่อวอลต์ดิสนีย์ครับประกาศเข้าซื้อกิจการของ ABC
ซึ่งบ๊อบที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารของ ABC ในขณะนั้นก็เลยได้ย้ายมาอยู่ภายใต้ชายคาของ Walt Disney โดยตำแหน่งแรกที่เขาได้รับการทรานสิตไปในฐานะผู้บริหารของ Walt Disney นะครับก็คือตำแหน่งของประธาน Walt Disney International ในปี 1999 นี่คือช่วงเวลาที่บ๊อบจะต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองในเวทีโลกอย่างแท้จริงครับเรื่องราวที่เล่าขานถึงบ๊อบไอเกอร์ในสมัยนั้นนะครับคือความมีวิสัยทัศน์ของเขามาตั้งแต่ก่อนการเลยคือในสมัยนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็พยายามที่จะทำ localization ใช่ไหมในภาษาธุรกิจนะครับ localization ก็คือทุกครั้งที่เราจะไปบุกประเทศไหนๆเนี่ยจริงอยู่ว่าเรามีสูตรสำเร็จของเราที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้แต่อะไรก็ตามที่พาเรามาถึงจุดนี้จะไม่สามารถพาเราไปไกลกว่านี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเข้าไปในแต่ละประเทศบ๊อบไอเกอร์คือคนแรกๆนะครับผู้บริหารคนแรกๆของโลกเลยลองคิดภาพตามก็ได้ครับโคคาโคล่าเนี่ยเป็นยังไงในอเมริกาส่งไปขายทั่วโลกก็เป็นโคคาโคล่าอย่างนั้นนะครับ KFC ทอดไก่ยังไงในสหรัฐก็ส่ง KFC ออกไปทั่วโลกในรูปแบบเดียวกันจริงอยู่ว่าวันนี้เราอาจจะเห็นว่าแต่ว่าเขาก็มีเมนูที่เป็นเฉพาะท้องถิ่นแล้วนะเช่นไทยก็จะมีแบบวิงแซบถูกไหมแต่ว่าเรากำลังพูดถึงยุคนู้นเลยนะครับซึ่งยังไม่ค่อยมีใครพูดถึง localization หรือว่าการปรับเข้าหาท้องถิ่นบ๊อบนี่แหละครับคือคนแรกๆที่รู้สึกว่าธุรกิจของเราเนี่ยนั่นก็คือ Walt Disney จุดขายของมัน core value ของมันคือความผูกพันซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริหารหลายคนใน Walt Disney เองมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนหลังว่าทำไมแต่ว่าบ๊อบไอเกอร์เนี่ยคือคนที่บอกว่าเฮ้ยคุณคิดดูดีๆนะ Walt Disney มีทุกวันนี้เนี่ยได้ด้วยจากอะไรโอเค Walt Disney มีดิสนีย์แลนด์แต่สวนสนุกเนี่ยมันมีตั้งหลายที่ทำไมคนต้องมาสวนสนุกที่ดิสนีย์แลนด์นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาผูกพันกับตัวละครบางอย่างเช่นมิกกี้เมาส์เช่นสติชดังนั้นเนี่ยเขาไปดิสนีย์แลนด์เขาไม่ไปที่อื่นเพราะที่อื่นมันไม่มีมิกกี้เมาส์ไม่ได้มีสติชใช่ไหมครับไม่ได้มีเจ้าหญิงไม่ได้มีสโนว์ไวท์ซินเดอเรลล่าดังนั้นย้อนกลับมาถ้าถามว่าดิสนีย์ทำอะไรบ๊อบมองว่าเราไม่ได้ทำเอนเตอร์เทนเมนต์นะแต่ว่า core value จริงๆของเราคืออะไรมาถึงตรงนี้ครับผมอยากจะสอดแทรกความรู้เรื่องธุรกิจให้ทุกคนนะฮะทุกธุรกิจเนี่ยโอเคจริงอยู่เราทำธุรกิจเพื่อให้ได้เงินจากลูกค้ามาแต่ลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินเพราะธุรกิจของเรานะครับเงินจะย้ายจากกระเป๋าลูกค้ามาอยู่ที่กระเป๋าเราได้เมื่อเขารักเรามากพอขีดเส้นใต้นะครับเมื่อเขารักเรามากพอเช่นผมไปกินอาหารไปที่ห้างเนี่ยแล้วผมเลือกที่จะไปร้านอาหารร้านไหนโอเคเลยในห้างเนี่ยราคาร้านอาหารเนี่ยนี่แพงกว่าข้างนอกซะอีกแต่ที่ผมยอมไปกินเพราะว่าผมรักร้านนั้นมากพอผมรักในรสชาติที่ผมได้รับผมรักในประสบการณ์ที่ผมได้รับและผมรู้สึกว่าผมยินดีที่จะจ่ายความพึงพอใจนี้ในโลกของธุรกิจครับราคาสูงราคาต่ำมันเกิดขึ้นได้ยังไงผมชอบเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าถ้าสมมติเราไปเที่ยวสวนน้ำยกตัวอย่างเช่นวานานาวาวานานาวาอยู่หัวหินใช่ไหมครับในไทยคุณน่าจะรู้จักกันเราได้อะไรจากวานานาวาครับน้ำสักหยดก็ไม่ได้กลับบ้านนะเราไม่ได้ตักน้ำวานานาวากลับมาเราได้อะไรครับเราต้องเสียเวลาไปด้วยนะแล้วเราก็ต้องเสียเวลาขับรถไปเผลอๆอาจจะต้องจองที่พักอีกเราไปทำไมราคาของบัตรเข้าสวนน้ำมันถึงมีราคาสูงล่ะในเมื่อถ้าเราจะว่ายน้ำเราไปว่ายน้ำอยู่สนามกีฬาแถวบ้านก็ได้นี่แหละครับเงินย้ายจากกระเป๋าลูกค้ามาที่กระเป๋าเราด้วยคำเดียวก็คือความรักซึ่งถ้ารักมากก็สามารถที่จะย้ายเงินจากกระเป๋าลูกค้ามาได้มากคำนี้แหละครับคือสิ่งที่ธุรกิจต้องคิดเราเรียกว่า core value หรือว่าคุณค่าหลักของธุรกิจถ้าให้ผมตอบในเรื่องของวานานาวามันไม่ใช่เรื่องของความสนุกครับแต่มันคือเรื่องของความทรงจำถ้าผมไปกับลูกใช้เวลาดีๆกับครอบครัว1วันคำถามคือความทรงจำดีๆกับครอบครัวผมราคาเท่าไหร่นั่นแหละครับคือราคาที่ลูกค้ายอมจ่าย If you study great brands over time and you try to figure out why do some companies stand the test of time and remain relevant, you would quickly conclude that most companies that go away, that fade away because they've abandoned the core values that created the company and the values in the first place. ย้อนกลับมาในเรื่องของบ๊อบไอเกอร์เขามองว่า core value ของดิสนีย์เนี่ยไม่ใช่ entertainment มันไม่ใช่แผ่นฟิล์มภาพยนตร์ที่คุณทำขึ้นมาแต่มันคือความผูกพันในเรื่องราวฉะนั้นเนี่ยบ๊อบเลยเชื่อในเรื่องของ localization นั่นคือจะบุกไปต่างประเทศได้นะ Walt Disney คุณต้องเข้าใจ localize คุณต้องเข้าใจท้องถิ่นนั้นๆคุณต้องทำให้ดิสนีย์เนี่ยเข้าไปที่ประเทศไหนประเทศนั้นต้องรู้สึกว่าดิสนีย์ปรับตัวเข้าหาฉันไม่ใช่ฉันต้องปรับตัวเข้าหาดิสนีย์เขาต้องรู้สึกว่าดิสนีย์คือพวกเดียวกับฉันดังนั้นดิสนีย์ต้องปรับตัวเข้าหาเขาไม่ใช่เขาต้องปรับตัวเข้าหาดิสนีย์นี่คือวิสัยทัศน์ของบ๊อบไอเกอร์ครับผมอาจจะเล่ากระโดดไปถึงผลงานของบ๊อบนิดนึงนะเพื่อให้คุณได้เห็นภาพว่า localization เนี่ยมันส่งผลยังไงต่อความสำเร็จของดิสนีย์ถ้าคุณสังเกตครับในยุคก่อนที่บ๊อบเนี่ยจะ initiate หรือว่าเริ่มต้นเริ่มสร้างสรรค์เกี่ยวกับไอเดียเรื่อง localization เจ้าหญิงดิสนีย์จะมีทรงเดียวกันหมดเลยนั่นคือต้องเป็นผู้หญิงที่สวย
มีลักษณะเป็นโรลโมเดลคือแบบเป็นนางแบบเลยแหละพูดง่ายๆในแอนิเมชันนะแต่สิ่งที่ป๊อปทำครับคือแล้วเรามีเจ้าหญิงในรูปแบบอื่นๆไม่ได้หรอนั่นคือที่มาครับของการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโมอาน่าที่ประสบความสำเร็จมากๆสะท้อนเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและการผจญภัยออกมาแต่นั่นก็ได้ใจคนในภูมิภาคนั้นไปเรียบอันนี้ผมขอใส่ดับเบิลโค้ดไว้หน่อยนะครับว่าเราไม่ได้นับถึงผลงานหลังจากที่บ๊อบไอเกอร์ลงจากตำแหน่งแล้วในช่วงที่ดิสนีย์เป๋ไปที่แบบ Little Mermaid ในเวอร์ชันคนแสดงที่บอกว่าไม่ตรงปกแล้วมีดราม่ากันหรือว่า Snow White ไม่ตรงปกแล้วมีดราม่ากันเนี่ยอันนี้อาจจะ disclaimer ไว้เลยว่ามันเป็นยุคหลังจากที่บ๊อบเนี่ยออกไปแล้วครับtalked about their trans kid and their non-gender binary kids and how everybody, your kids, need to be educated in the ways of this sort of subjective individualist sexual culture. I mean, do children really need to know about the sex lives of any cartoon characters? Is that necessary? ก็เลยเป็นที่มาว่าคนก็แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยดิสนีย์จะโวกไปไหนผมยังไม่ได้แตะประเด็นนั้นนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือดิสนีย์เรียกบ๊อบกลับมาช่วยครับคือหลังจากที่บ๊อบลงตำแหน่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็น CEO นะแต่ว่าดิสนีย์ก็แบบเฮ้ยบ๊อบคุณคือทุกอย่างของเราอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ได้เป็น CEO ก็ช่วยกลับมาเป็นประธานให้เราหน่อยคือยังมาช่วยเป็นหัวเรือใหญ่ให้เราอีกครั้งนึงหน่อยเพราะคุณเหมือนศาสดาของดิสนีย์ในปัจจุบันไปแล้วนะครับ I was brought back for a reason.The company had gone through a very difficult period, exacerbated by global pandemic. And more than anything, the company needed a stability. I was the CEO of the company for 15 years and the executive chairman for 2. I was also COO for 5 years, so I had a lot of experience.ก็เป็นที่มาของโปรเจกต์ที่แบบคัมแบ็กของ Walt Disney อย่างสติชที่คุณเพิ่งเห็นไปว่ามันประสบความสำเร็จขนาดไหนแต่โอเคย้อนกลับไปในสมัยนั้นของบ๊อบครับที่ขึ้นมาเป็นผู้บริหาร Walt Disney ยุคแรกบ๊อบพยายาม localization ในที่ต่างๆที่ดิสนีย์จะไปรวมถึงผลักดันโปรเจกต์ที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งนั่นก็คือฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ซึ่งเปิดตัวในปี 2005恭请华特迪士尼公司总裁及营运总监兼后任行政总裁罗伯特·艾格。Good morning, everyone, and welcome. This is truly a landmark day for Hong Kong, for China, and of course for Disney. บ๊อบมีส่วนในการเจรจาอย่างใกล้ชิดกับโครงการนี้เป็นการขยายสวนสนุกของดิสนีย์บุกตลาดจีนและเอเชียอย่างจริงจังการเปิดฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของ Walt Disney มากๆและบ๊อบเลือกที่จะยืนกรานเลยครับว่าภาษาจีนต้องเป็นหลักที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ไม่ใช่สหรัฐเป็นใหญ่แต่ถ้าไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ภาษาจีนต้องเป็นหลักอาหารขนมการต้อนรับพนักงานต้องไม่ใช่ให้ลูกค้าที่เข้ามาในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์รู้สึกถึงความเป็นอเมริกันแบบพนักงานทุกคนเป็นอเมริกันหมดหัวหน้าผู้บริหารเป็นอเมริกันไม่เอาภาพนั้นเราต้องทำให้ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์คือฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ต้องทำให้ที่เอเชียคือเอเชียซึ่งมันขัดกับหลักการ international business ในหลายๆครั้งบนโลกนี้เลยนะครับถ้าคุณสังเกตไม่ว่าที่ไหนเช่นบริษัทญี่ปุ่นมาเปิดในไทยเนี่ยโอเคคนไทยทำงานแต่ระดับผู้จัดการระดับหัวหน้าผู้บริหารเป็นญี่ปุ่นหมดนะครับบริษัทอเมริกาบริษัทยุโรปหลายๆบริษัทที่มาเปิดในไทย P&G Unilever คนไทยขึ้นมาเป็นระดับผู้จัดการมีบ้างแต่ว่าผู้บริหารหรือยังไงซะ Country Manager ผู้จัดการประเทศยังไงก็ต้องเป็นคนที่มาจากสำนักงานใหญ่อันนี้เล่าให้ฟังนอกเรื่องนะครับเพราะว่าปกติแล้วบริษัทที่มีสาขาหลายๆประเทศหรือว่าไปทำธุรกิจในหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะมองประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยเป็นหนึ่งในสนามทดลองครับยกตัวอย่างเช่นธนาคารในสหรัฐมีผู้บริหารที่เก่งๆรุ่นใหม่หลายคนเลยแต่ก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารในสำนักงานใหญ่ได้เนี่ยผู้บริหารเหล่านี้ครับจะถูกท้าทายโดยการส่งไปในประเทศที่แบบโอเคอย่างน้อยก็ขาดทุนก็ไม่เป็นไรอย่างไทยอินโดนีเซียเวียดนามอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะพิสูจน์ฝีมือแล้วก็ใครทำผลงานได้ดีก็กลับไปรับตำแหน่งที่สำนักงานใหญ่ฉะนั้น international business หลายๆที่เข้ามาที่ประเทศไทยจึงเป็นแค่ทางผ่านหรือเป็นแค่สนามทดสอบครับมันเป็นอย่างนั้นแต่นี่คือสิ่งที่บ๊อบไม่เชื่อเลยบ๊อบบอกว่าไม่ผู้บริหารก็ต้องเป็นคนของที่นั่นนอกจากนั้นนะครับบ๊อบยังขยายโปรเจกต์ไปไม่ใช่แค่ฮ่องกงแต่ยังวางรากฐานสำหรับเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทก็คือดิสนีย์แลนด์ในเซี่ยงไฮ้นั่นแหละการเจรจากับรัฐบาลจีนการศึกษาความเป็นไปได้การพูดคุยเจรจาว่าดิสนีย์จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในเซี่ยงไฮ้ให้มากขึ้นยังไงได้เพื่อไม่ใช่แค่ประโยชน์ของดิสนีย์แต่ว่าเพื่อให้รัฐบาลจีนเองด้วยก็นั่นแหละครับบ๊อบเลยได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักเจรจาต่อรองที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งแต่เหตุการณ์เจรจาของเขาเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้ครับมันยิ่งใหญ่กว่านั้น
นั่นก็คือตอนที่เขาก้าวขึ้นมาเป็น CEO ของ Walt Disney ครับณเวลานั้นเนี่ยบ๊อบไอเกอร์นะครับรับช่วงต่อจากมิเชล เอสเนอร์ครับในปี 2005 ต้องบอกก่อนนะครับว่า CEO คนนี้เนี่ยไม่ใช่คนไม่เก่งนะครับเขาดำรงตำแหน่ง CEO ของ Walt Disney มาถึง21 ปีพาดิสนีย์เติบโตมาในช่วงต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าในช่วงท้ายของวาระเนี่ยก็มีความสะดุดหลายอย่างครับเช่นดิสนีย์เจอความท้าทายจากทุกทางคู่แข่งที่มากขึ้นสวนสนุกที่เปิดมากขึ้นรายการทีวีโทรทัศน์ที่มีการนำเสนอคอนเทนต์ใหม่ๆมากขึ้นแล้วตอนนั้นคือปัญหาทุกอย่างมันมารุมมาตุ้มครับจนวอลต์ดิสนีย์ก็ทำผลงานไม่ได้ราคาหุ้นตกอย่างต่อเนื่องเลยกลายเป็นจุดที่แบบไม่มี CEO คนไหนที่อยากจะมารับช่วงต่อเลยกับบริษัทที่ท้าทายขนาดนี้แต่บ๊อบไอเกอร์ครับคือคนที่เป็นลูกหม้อนั่นคืออยู่ข้างในอยู่แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆแล้วทุกคนก็ชี้มาที่แบบถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งเป็น CEO เนี่ยคุณเลยครับไอเกอร์ช่วยขึ้นมาแล้วก็ we need another miracle คือเราต้องการ miracle จากคุณอีกครั้งหนึ่งก็นั่นแหละครับบ๊อบไอเกอร์ก็เลยได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่ง CEO ของ Walt Disney ในปี 2005 15 years in his first run as Disney CEO from 2005 to 2020 Disney shares rose about 425%. That far outpaced the S&P 500. In many ways, he is the standard, the pinnacle of American CEO. เรามาพูดถึงเรื่องราวที่ถูกเล่าขานของบ๊อบไอเกอร์ในตำนานของ Walt Disney กันเถอะเราต้องยอมรับนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงดิสนีย์เรานึกถึงใครแน่นอนมิสเตอร์วอลต์ดิสนีย์ผู้ก่อตั้งคือคนแรกที่เรานึกถึงแต่อีกคนหนึ่งที่เรานึกถึงตอนนี้ครับนั่นคือบ๊อบไอเกอร์เลยบ๊อบคือเทรดมาร์คสัญลักษณ์ที่คู่กับวอลต์ดิสนีย์ไปแล้วเรื่องราวที่ถูกเล่าขานของบ๊อบไอเกอร์ในฐานะตำนานของวอลต์ดิสนีย์เนี่ยจะมีอยู่2เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกครับนั่นคือเขาเป็นผู้นำที่มองเห็นก่อนการว่าโลกจะเล็กลงชอบคำนี้มากๆนะครับคำว่าโลกที่จะเล็กลงในเวลานี้ครับบ๊อบหมายถึงว่าจากแต่ก่อนการทำธุรกิจมันไม่ยากเราทำได้ดีในพื้นที่ของเราก็โอเคชนะใจลูกค้าของเราละแต่ว่าในเวลาที่โลกของเรามันมีอะไรเชื่อมโยงกันมากขึ้นประเทศไทยมีรายการทีวีจากสหรัฐจากจีนจากญี่ปุ่นมากขึ้นประเทศโน้นประเทศนี้ก็มีข้อมูลส่งถึงกันถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนปี 2005 อินเทอร์เน็ตจะยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนี้สมาร์ทโฟนไม่มีแพร่หลายขนาดนี้แต่บ๊อบเห็นตั้งแต่วันนั้นครับว่าคู่แข่งของวอลต์ดิสนีย์จะไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่แบบมีไม่กี่รายในวันนี้คุณนึกออกไหมครับว่าสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นคู่แข่งวอลต์ดิสนีย์ได้เนี่ยมันต้องมีเงินทุนแบบมหาศาลมากๆฉะนั้นคู่แข่งในโอ้โหนับนิ้วได้เลยมีไม่กี่คนหรอกแต่บ๊อบเชื่อว่าอีกไม่นานหรอกสตูดิโอจีนจะโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ายญี่ปุ่นจะมีมาตรฐานสูงมากหนังจากจีนภาพยนตร์จากยุโรปนะครับหรือว่าแอนิเมชันจากญี่ปุ่นจะตีตลาดโลกได้อย่างมหาศาลฉะนั้นคู่แข่งของดิสนีย์มันจะไม่ใช่แค่คู่แข่งเดิมๆที่เรารู้จักการแข่งขันมันจะเยอะขึ้นมากๆมันไม่ใช่แข่งว่าญี่ปุ่นจะทำมิกกี้เมาส์ได้สวยกว่าดิสนีย์ไหมนะครับแต่มันคือหนังเรื่องนู้นอาจจะน่าดูจนคนไม่ดูหนังดิสนีย์แล้วเพราะหนังเรื่องนู้นก็สามารถมาเข้าโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐได้เหมือนกันคนเลือกดูบน YouTube ได้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆบ๊อบเห็นเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามารับตำแหน่งครับซึ่งเขาทำยังไงเนี่ยผมยังไม่เล่านะแต่ว่าอีกอันนึงก็คือบ๊อบได้ชื่อว่าเป็นนักเจรจาผู้แสนจะละเอียดอ่อนการเจรจาที่เรารู้จักกันนะครับหลายคนอาจจะเห็นแบบในหนังนะที่แบบเจรจาแบบว่าข่มบลัฟกันไปเลยผมมีอันนี้ถ้าคุณไม่เอาผมไม่ดีลกับคุณนี่คือโอกาสที่ผมเอามาให้คุณนะถ้าสมมติว่าคุณไม่รับเนี่ยยังมีอีก 2-3 คนรอผมอยู่เราจะเห็นคนหลายคนเจรจาแบบนี้ใช่ไหมครับแต่บ๊อบไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับไม่ใช่สักนิดเดียวบ๊อบไอเกอร์เป็นนักเจรจาที่เขาว่ากันว่าละเอียดอ่อนและอ่อนโยนที่สุดในโลกและสิ่งที่เขาทำครับจาก2เรื่องเล่าเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลมาที่การเติบโตแบบชุดไม่อยู่ของดิสนีย์นั่นคือบ๊อบบอกว่า core value ของดิสนีย์ครับที่ผมเล่าเข้าไปในตอนกลางคลิปมันยังเป็นเรื่องเดิมครับมันคือความผูกพันบ๊อบก็มองเห็นว่าไม่แปลกใจที่ยอดขายทุกอย่างของเราจะตกลงคนไปดิสนีย์แลนด์น้อยลงเพราะอะไรเพราะสวนสนุกอื่นๆก็อาจจะทำเครื่องเล่นสนุกกว่าหรือต่อให้สนุกเท่ากันแต่ราคาถูกกว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาดิสนีย์แลนด์อีกแล้วแต่ที่คนมาดิสนีย์แลนด์ไม่ใช่เพราะแค่เครื่องเล่นแต่เขามาเพราะความผูกพันกับตัวละครเขาโตมากับมิกกี้เมาส์แล้วในปี 2005 นี้ยังมีใครที่โตมากับมิกกี้เมาส์บ้างเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ดิสนีย์ลืมคิดไปหรือเปล่าดิสนีย์มีแฟนคลับมิกกี้เมาส์โดนัลด์ดักกูฟี่เพราะดิสนีย์คือคนแรกๆแทบจะคนเดียวเลยมั้งที่ทำการ์ตูนเป็นเรื่องราวในสมัยเด็กของคนอเมริกันในยุคก่อนหน้าแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหคือในทีวีก็มีตั้งหลาย10ช่องดิสนีย์ลืมตรงนั้นไปหรือเปล่าเด็กสมัยนี้ไม่ได้โตมากับมิกกี้เมาส์ดิสนีย์ทำพลาดไปในช่วงเวลาที่ผ่านมางั้นตอนนี้ดิสนีย์ทำอะไรได้บ้างแน่นอนสิ่งที่เราต้องกลับมาโฟกัส core value ของเราสร้างตัวละครใหม่ๆให้เด็กสมัยนี้ได้โตมากับตัวละครใหม่ๆของเรานั่นคือสิ่งที่ต้องทำแต่กว่ามันจะออกดอกออกผลมันก็ต้องใช้เวลาปลูกใช้เวลาโตนั่นคือเกมระยะยาวแต่ว่าเกมระยะสั้นเราก็ต้องแก้ไขด้วยเพราะตอนนี้เรารอไม่ได้แล้วโอเคดิสนีย์สู้ตอนนี้กับใครไม่ได้เลยแต่เรายังพอมีชื่อเสียงเรายังพอมีเงินสดเหลืออยู่ในมือเด็กสมัยนี้โตมากับอะไรลองคิดภาพตามครับใช่ครับเรื่องราวที่อินสไปร์เด็กๆผูกพันมาสมัยนี้มันไม่ใช่มิกกี้เมาส์แต่มันคือ Iron Man Spider-Man Thor Avengers มันคือ Marvel On your left
หรือว่าถ้าเราไม่ได้พูดถึงแค่เด็กล่ะผู้ใหญ่ล่ะผู้ใหญ่เนี่ยแต่ก่อนเขาอาจจะอินกับมิกกี้เมาส์ตอนสมัยเขาเป็นเด็กแต่พอโตขึ้นเขาอาจจะไม่ได้อินกับมิกกี้เมาส์เท่าเดิมแล้วมันมีอะไรที่ผู้ใหญ่สมัยเนี้ยก็ยังอินอยู่ยังเป็นแฟนคลับอยู่บ๊อบก็เหลือบไปเห็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มีฐานแฟนคลับแน่นหนาที่สุดในโลกนั่นก็คือ Star Wars ครับผมเองเป็นบิ๊กแฟนของ Star Wars เป็นแฟนเรียนตายเลยก็ว่าได้แต่ผมไม่ใช่เด็กแล้วนึกออกไหมถ้าผมจะไปดิสนีย์แลนด์แล้วก็ไปเล่นกับมิกกี้เมาส์หรือว่าเจ้าหญิงผมไม่ไปแน่ๆนี่คือสิ่งที่บ๊อบมองเห็นครับนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าวิสัยทัศน์ของ CEO แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอนิเมชันของ Walt Disney มันไม่ได้น่าสนใจอีกต่อไปแล้วแอนิเมชัน2มิติคือสิ่งที่ทุกคนทำได้ตั้งแต่สมัยก่อนอดีตการนู่นเราเป็นผู้นำแต่ตอนนี้เราไม่ใช่ผู้นำและบ๊อบก็ได้เล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าจอห์น ลาเซสเตอร์ซึ่งเป็นคนที่เคยอยู่ในทีมแอนิเมชันของ Walt Disney แต่ว่าถูกไล่ออกไปครับเพราะว่าเขาเสนอไอเดียอะไรที่มันบ้าๆแล้วก็เป็นไปไม่ได้นั่นก็คือการทำภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติคิดภาพตามผมนะครับจอห์น ลาเซสเตอร์อยากทำภาพยนตร์3มิติแต่ดิสนีย์ไม่ให้ทำไม่เห็นด้วยว่าเราจะทำไปทำไมมันเปลืองเงินเปล่าๆคนก็ดูมิกกี้เมาส์ก็ดีอยู่แล้วนี่จอห์น ลาเซสเตอร์ตกงานไปแล้วก็ไปเจอนักลงทุนคนหนึ่งครับที่กำลังว่างงานอยู่ช่วงนั้นพอดีนั่นก็คือสตีฟ จ็อบส์บอกว่าถ้าคุณทำหนัง3มิติได้จริงๆเนี่ยลองแอนิเมชันมาให้ผมดูหน่อยสิจอห์น ลาเซสเตอร์กลับไปครับอดหลับอดนอนแล้วก็ไปปั้นแอนิเมชันที่น่าจะสามารถทำได้ง่ายที่สุดในขณะนั้นเพราะแอนิเมชันมันยังไม่ได้พัฒนามากครับแบบเส้นผมนิ้วมือคนเนี่ยยังทำได้ยากมากๆเขาก็เลยไปปั้นของเล่นให้เดินได้แล้วสตีฟ จ็อบส์ก็บอกว่าโอเคผมเปิดบริษัทกับคุณแล้วเราทำเรื่องนี้กันคุณเดาออกใช่ไหมครับนี่คือเรื่องราวของอะไรนี่คือ Toy Stories และบริษัทนี้มีชื่อว่า Pixar Animation Studio บ๊อบเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ถือหุ้นฟังแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่ดิสนีย์ควรทำแต่ไม่ได้ทำและนี่คือสิ่งที่ดิสนีย์ทำพลาดเราจะกลับมาแก้ไขเรื่องนี้กันนั่นก็คือการเข้าไปเจรจากับสตีฟ จ็อบส์ว่าขอให้ดิสนีย์ได้เข้าซื้อกิจการของ Pixar Animation Studio I was very intent on reviving Disney Animation at the time and thought we'd buy Pixar bring the Pixar team, the creative team in to revive Disney Animation and then the rest and live happily ever after ซึ่งสตีฟ จ็อบส์แน่นอนครับไม่ยอมแต่ว่าจากการเป็นนักเจรจาอันละเอียดอ่อนความสัญญาว่าเราจะไม่ทำให้ DNA ของ Pixar มันหายไปดิสนีย์จะเคารพ Pixar ไม่แพ้กับที่ผมเคารพคุณเลยเจรจาไปเจรจามาครับสตีฟ จ็อบส์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่เขี้ยวที่สุดคนหนึ่งในโลกเนี่ยยอมขาย Animation Studio ที่ชื่อว่า Pixar ให้กับดิสนีย์ How did you get him to trust you with Pixar and this creative brand that he'd helped build? He must have just seen in me something that he liked and was different. I don't know. He trusted that Pixar would be in good hands at Disney. He used to say that the intersection of liberal arts and technology made his heart sing. และอีก2ดีลครับนั่นคือ Marvel และ Star Wars คำถามคือ Disney ไปเอามาได้ยังไงยกตัวอย่างเช่น Star Wars ไงครับ George Lucasเจ้าของ Star Wars เนี่ยไม่เคยคิดจะขายให้ใครครับมีสตูดิโอมาซื้อ Star Wars หลายต่อหลายครั้งจอร์จ ลูคัสไม่เคยขายเลยเพราะจอร์จ ลูคัสรัก Star Wars มากๆแต่บ๊อบ ไอเกอร์ครับเข้าไปคุยเข้าไปเจรจาไม่ใช่ด้วยความบลัฟครับไม่ใช่ด้วยการเอาเงินไปฟาดแต่เข้าไปคุยด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนกับจอร์จ ลูคัสว่าผมเป็นแฟนคลับ Star Wars เหมือนกันผมดีใจที่แฟนคลับ Star Wars เป็นหลายร้อยล้านคนทั่วโลกเขามี Star Wars ให้เราได้เห็นอย่างทุกวันนี้ผมไม่อยากจะคิดภาพในวันที่โลกเนี่ยผ่านไปจนถึงปี 3000 ปี 4000 แล้วแฟน Star Wars ไม่เหลือแล้วแม้แต่คนเดียวบนโลกเพราะทุกอย่างมันเป็นแค่ความทรงจำของคนแค่ช่วงอายุหนึ่งเท่านั้นและถ้าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ Star Wars เนี่ยอยู่ได้ตลอดไปคนคนนั้นก็น่าจะเป็น Walt Disney นี่แหละฉะนั้นให้ผมได้มีโอกาสทำให้ Star Wars มันกลายเป็นตำนานตลอดไปไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนในอดีตกันเถอะโอ้โหนี่คือการเจรจาต่อรองที่ผมคิดว่าเป็นการเจรจาที่ดีที่สุดในโลกครั้งหนึ่งเลยครับแล้ววันนั้นเองคือวันที่จอร์จ ลูคัสบอกว่าจากที่ผมไม่เคยคิดจะขายให้ใครวันนี้ดิสนีย์คือคนที่ผมมั่นใจที่สุดที่จะรับลูกรักของผมก็คือ Star Wars เนี่ยไปดูแลต่อได้ I've been a big fan of Disney all my life. You know, from when I was born, I wanted to have it move forward, but I needed somebody I trusted who could take that franchise and make it work the way I intended it to. นี่คือเรื่องราวของ The Amazing CEO คนที่2ของเราบ๊อบ โรเบิร์ต ไอเกอร์ตำนานของ Walt Disney ไม่ใช่แค่คุณ Walt Disney อีกต่อไปแต่บ๊อบ ไอเกอร์คือตำนานที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาคือผู้พลิกฟื้นดิสนีย์มาสู่อีกยุคหนึ่งการเริ่มบริษัทมันไม่ยากครับแต่การทำให้บริษัทอยู่รอดนี่มันยากกว่าและทำให้บริษัทไปถึง100 ปีได้มันยากยิ่งขึ้นไปอีกแต่บ๊อบ ไอเกอร์คือคนที่พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าไม่จำเป็นต้องมีเส้นสายไม่จำเป็นที่จะต้องไปล็อบบี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อำนาจทางการเมืองเราก็สามารถพาบริษัทของเราให้ยิ่งใหญ่และกลายเป็นตำนานต่อไปได้นี่คือ The Amazing CEO คนที่2ของเราบ๊อบ โรเบิร์ต ไอเกอร์ครับ
leaving a company with this legacy and with this role in good hands, in a good place, is what I want my legacy to be, and to just bring the world happiness and entertainment, have a sense of well-being that I think it truly needs. ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้รวมถึงวิธีการเล่าของผมเองซึ่งผมถอดรูปแบบการเล่าเรื่องนี้นะครับมาจากห้องเรียน MBA เลยเราเรียกว่าการเรียนแบบเคสเบสครับนั่นก็คือเอาเคสของ CEO จริงสถานการณ์จริงของบริษัทมาเล่าให้พวกคุณฟังให้พวกคุณได้ลองสวมหมวกจินตนาการว่าคุณจะทำยังไงถ้าเจอสถานการณ์อย่างนั้นซึ่งตอนที่ผมไปเรียนที่ Harvard เนี่ยผมชอบการสอนแบบนี้มากๆแล้วผมก็เอากลับมาสอนในไทยตอนที่เป็นอาจารย์นี่แหละก็สอนในห้องรู้สึกว่ามันไม่พอนะครับก็เลยได้เอามาสอนนอกห้องเรียนเป็นที่มาของเอพิโซดนี้ที่คุณได้ดูในวันนี้นี่แหละครับอยากเป็นกำลังใจให้ผมอยากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราที่ทำรีเสิร์ชดีๆแบบนี้มาเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลกเลยครับคอมเมนต์สิ่งที่คุณชอบเกี่ยวกับบ๊อบไอเกอร์อยากฟังเรื่องราวของ CEO คนไหนอีกคอมเมนต์ให้ผมได้รู้หน่อยเป็นกำลังใจให้พวกเราได้โดยการแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปที่หน้าโซเชียลของคุณครับมันจะทำให้คนอื่นๆเห็นคลิปวิดีโอของพวกเรามากขึ้นเป็นกำลังใจให้ทีมงานของผมด้วยการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กดเซฟไว้ดูในอนาคตด้วยนะครับและเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบเข้มข้นแบบนี้เหมือนคุณนั่งอยู่ในห้องเรียน MBA กับผมทุกวันแบบนี้ที่ช่องของผมนพพงศ์สรครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าสวัสดีครับวันนี้ล่ะโปรแกรมลางานที่ใช้ง่ายที่สุดในโลกคนลากับคนอนุมัติใช้งานบนไลน์ได้เลยพนักงานก็เช็ควันลาได้แบบเรียลไทม์แล้วภายในวันนี้ลาเนี่ยยังมีวันนี้มาด้วยนะครับบันทึกเวลาเข้าออกงานผ่านโลเคชั่นตัวต้องอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่สาขาเท่านั้นถึงจะลงเวลาได้วันไหน work from home ก็เปิดโหมด work from home ได้คนที่เป็นหัวหน้าหรือว่า HR ก็สามารถดึงรีพอร์ตได้ง่ายๆจะเอาไปคีย์เงินเดือนจ่าย OT คีย์โบนัสก็ทำได้ง่ายๆแล้วก็ยังมีแจ้งเตือนว่าวันนี้ใครมาวันนี้ใครลาได้แบบเรียลไทม์ทุกวันผ่านไลน์กลุ่มครับบริษัทไหนที่อยากเอาไปใช้โค้ดชื่อผม NOP รับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรีในเดือนแรกพร้อมกับพิเศษสุดๆใช้ได้ทุกฟังก์ชันแบบ full service ไปเลยครับและใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มหลังบ้านของผมนะครับ The Insider Community ก็อย่าลืมจอยกันเข้ามาได้อันนี้จอยฟรีนะครับเป็นกลุ่มหลังบ้านเพื่อนๆเราที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจและนักการตลาดที่เข้ามาแบ่งปันสอบถามแล้วก็แชร์ข้อมูลกันผมว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์แล้วก็น่ารักกันมากๆเลยก็เข้ามาจอยกันได้นะครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ท็อปคอมเมนต์